บุรีรัมย์เราจะพาเด็กไปซ้อมที่นั่นซ้อมที่สนามช้างดาวนะครับแล้วก็ได้พาดูทีมชุดใหญ่ซ้อมด้วยแข่งด้วยไปห้องนักเตะด้วยไปทุกอย่างเลยคือพูดง่ายๆไปอยู่กับทีมชุดใหญ่ But it's really important to me that we have that interconnection between the programs. ก็คือเราพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างครับหลายๆโปรแกรมนะครับเชื่อมโยงกันตลอด Okay, what a great story would it be if you have a little player that comes into Thunderbolts at 4 years old and comes into PAC when he's 12 years old and he's now in this program. Great story. เราอยากมีเรื่องราวนะครับเรื่องราวก็คือน้องบางคนอาจจะมาอยู่กับเราตั้งแต่4 ขวบ 5 ขวบนะครับตั้งแต่ก็คือโปรแกรมด้านล่างเลยแล้วต่อมาน้องพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนมาอยู่โปรแกรมแพ็คจนไปอยู่แอคาเดมี่จนไปอยู่ทีมดีแล้วไปสู่เฟิร์สทีมเราอยากสร้างแบบนั้นจริงๆนะครับแต่อย่างว่าครับมันเป็นสามเหลี่ยมครับกว่าจะเดินขึ้นไปถึงมันไม่ใช่เรื่องง่าย Okay, calendar structure. This is the one I've been breaking my brain. Okay, in the group there will be a yearly calendar and a monthly calendar. ครับในกลุ่มนะครับเดี๋ยวจะที่จะใส่ลงไปให้พ่อแม่เนี่ยก็คือมันจะมีปฏิทินทั้งปีกับปฏิทินรายเดือน Okay, so as you can see on here, 1, 2, 3, then we break, and that is block 1 finish. อย่างที่คุณพ่อแม่เห็นนะครับในช่วงช่วง3 เดือนแรกนะครับเราจะทำ12 เซสชั่นนะครับแล้วก็หยุด Block 2, block 3, and then finish again. นะครับเห็นไหมตรงที่เป็นสีน้ำเงินขายาวเนี่ยคือเราจะให้น้องเบรกนะครับประมาณ2 สัปดาห์ So this will be available for everybody to use. นะครับก็เพื่อที่ว่าพ่อแม่จะได้แผนได้นะครับว่าจะพาน้องไปเที่ยวไหนคนจะไม่ได้พา Okay, so this. Maybe I get you to work. So we just want to make it very simple and very easy, so everybody can plan ahead also. In the group, the first day, the first of every month, I will be putting a monthly calendar in. ครับเดี๋ยวสิ่งเหล่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในกลุ่มผู้ปกครองนะครับว่าตารางในแต่ละวันนะครับเราพยายามจะไม่เปลี่ยนนะครับปีนี้เพราะเราได้คุยกับเฟิร์สทีมแล้วนะครับว่าเวลาไหนที่เฟิร์สทีมมาหรือเวลาไหนที่อาจจะมีชนกันบ้างแต่จะไม่เยอะนะครับ As you can see on here, it has all the dates and all the times that when we are training with PAC. ก็อันนี้นะครับก็อย่างที่พ่อแม่อยู่โปรแกรมไหนมันก็จะมีขึ้น So this will be an image that will go into the group and maybe added to the notes section so everybody has it. So you can either save it on your phone, save it as an image, okay, or use it on the notes on the group. ก็หลักๆให้ยึดตามปฏิทินนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเป็นเขาจะใส่ลงไปแล้วก็พ่อแม่เซฟไว้ในโทรศัพท์ก็ได้เพื่อที่จะดูว่าวันไหนที่พ่อแม่ต้องมา So what I really want you to do is limit the text information that goes into the group and make sure images so it's very clear for everybody to understand where we are. คือพยายามจะใส่ข้อมูลให้เยอะที่สุดนะครับแต่ถ้าพ่อแม่คนไหนยังตามข้อมูลไม่ทันก็อ่าน So the first of every month, the monthly calendar will go in. นี่คือโปรแกรมของเดือนครับ Okay, for February, I will do it a little bit earlier, just because we are starting again. So I put it in next week. สัปดาห์หน้าครับเดี๋ยวจะใส่โปรแกรมลงไปให้ Not yet, nearly. I get your coffee after. Okay, communication. This is really important to me because how we communicate from player to coach to parent and having that triangle of communication is very important. อย่างที่ทราบนะครับการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะครับว่ามันจะลิงก์ได้ไปหมดครับไม่ว่าจากเด็กนะครับจากน้องๆมาสู่โค้ชหรือจากโค้ชไปสู่ผู้ปกครอง And having that pathway of communication is important also. ก็คือถ้าการสื่อสารที่ดีเนี่ยมันก็จะเข้าใจตรงกัน Okay, so the aim in the line group is to limit the amount of information that goes in. I'll tell you why. Because you might miss some information. There's a lot of information already in the group. You might miss some information, or the coach might miss some information. ก็คืออย่างในไลน์เนี่ยบางทีพอให้ข้อมูลพ่อแม่ไปแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะเยอะมากนะครับหรือไม่บางทีส่งสติ๊กเกอร์กันแล้วแบบข้อมูล So for me to use information sheets or images is much more effective than putting in a really long text. นะครับคือถ้าเกิดจะให้ใส่ข้อมูลทั้งหมดลงไปในกลุ่มจะเยอะเกินไปนะครับแล้วต่อให้ปริ้นให้พ่อแม่มันเป็นตั้งเลย Because we don't want to misinformation from the kids. For example, if Poon says he cannot come this week,
Okay, we don't want to miss that information because we need to organize the squads for the weekend. นะครับคืออย่างหนึ่งนะครับอยากให้คุณพ่อแม่เนี่ยแจ้งมาในกลุ่มหรือถ้าเกิดแจ้งมาแล้วเนี่ยยังไม่มีโค้ชคนไหนตอบรับเนี่ยก็อาจจะส่วนตัวหาที่ม็อบหรือที่เนทแล้วแจ้งว่าน้องสัปดาห์นี้มาไม่ได้ มันเป็นปัญหาจริงๆนะพ่อแม่ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเซสชั่นเราวางไว้แล้วนะครับในกลุ่มของเราเนี่ยน้องโอเคใช้กลุ่มนี้6 คนกลุ่มนี้4 คนอย่างเงี้ยแต่พอน้องผ่านไปโดยที่ถ้าไม่สบายได้นะครับไม่ได้ว่ามันต้องยิ้มขันน้ำเกลือเลยมันไม่ขนาดนั้นครับผม But we don't want you to be quiet. We still want you to ask questions. So here's what we're going to do. If you have a question about the project or have information about the weekend or any questions that you have, and we prefer it if it goes a direct line message to Mob, Nest, or myself. It's no problem. ครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับก็ถ้าเกิดโค้ดยังอาจจะอ่านไม่ทันหรือไงก็ส่งข้อความส่งตอบเลยก็ได้ภาษาไทยได้ครับเก่งอ่านภาษาไทยได้ If you want to contact your coach, you also can. But please remember, some of them are part-time. So if you want the fastest possible answer, you go to Mob, Nest, or myself. If you want to go to your coach, Priam, Ethan, anybody, that's fine. But remember, they're part-time, and the answer might take a little bit longer to get back to you. ก็อย่างที่ทราบก็คือถ้าเกิดมีอะไรสำคัญเนี่ยยิงตรงเข้าหา3 คนนี้ได้เลย If you send a direct line message to the relevant person, your answer will be faster. Your question will be answered faster. ก็จะได้คำตอบที่เร็วกว่า Okay, just like I said earlier, it prevents lots of congestion in the group and we miss information. Okay, this is a big one, academy integration. Okay, so I am currently having lots of ongoing meetings. Our connection with the academy is growing all the time, getting bigger and bigger and bigger. คืออย่างที่ทราบครับเราเริ่มมาประมาณ6 เดือนแล้วครับในการแลกเปลี่ยนข้อมูลของนักเตะที่นี่กับที่อะคาเดมี่ครับ So it's just about improving that transition between the academy and pre-academy also. ครับมันก็เป็นจังหวะเปลี่ยนนะครับเพื่อที่ว่าพออะคาเดมี่เนี่ยอย่างที่ทราบแล้วพอเวลาไปเปิดคัสเนี่ยที่อะคาเดมี่เนี่ยเด็กมาเป็นพันนะครับมีโค้ชอยู่ประมาณ 5-6 คนดูเด็กเป็นพันเนี่ยมันแต่ตรงเนี้ยคือแอนดูเนี่ยเขาสามารถที่จะมีข้อมูลแล้วเขามายืนดูได้เขาก็อย่างปีนี้ก็มีไป2 คนนะครับน้องอาร์ฟกับน้องอาร์ฟ I have lots of meetings coming up in the next 3 or 4 months about this to keep the connection very strong. ก็คือเป็นกับแอนดูนะครับเขาทำงานแต่ก่อนเป็นนักบอลก็เป็นเขาก็ติดต่อตลอดครับและเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างทีเซชั่นอะไรเงี้ยไปให้เขาดูเขาจะตอบกลับมาว่าลองเปลี่ยนลองทำแบบนี้เพื่อที่ว่ามันจะเป็นลิงก์ไปสู่นะครับนี้ได้ One of the things we want to try and improve is having that contact time and that exposure to the academy. Last year I think they came down and played us for 1 game. For example, we want to have more exposure to that and have อย่างที่ทราบปีแล้วเนี่ยเรามีเกมกับอะคาเดมี่นะครับแต่เป็นแค่เกมเดียวแล้วเราเพิ่งกลับไปสิงคโปร์ด้วยเราไม่แก้ตัวนะครับและเด็กเรายังตื่นเต้นอยู่นะครับแต่เราเชื่อครับว่าเด็กเราดี Okay, having a support system is important, and for players that maybe go to the academy then come back to us, or players that we're virtually going to the academy and they stay at the academy. A support system is really important. นะครับก็คือการสนับสนุนนะครับปีนี้นะครับที่เราลองแลกเปลี่ยนข้อมูลกันไปแล้วเนี่ยเราอาจจะเราขอดูความเป็นไปได้ก่อนน้องบางคนอาจจะได้ไปอยู่อะคาเดมี่น้องบางคนจากอะคาเดมี่ต้องกลับมาอยู่กับเราเพื่อที่ว่าเปลี่ยนการซ้อมนะครับเปลี่ยนสถานที่ซ้อมเปลี่ยนข้อมูลใหม่ๆ Being familiar with their staff is also important to us. So knowing who's who in the academy and knowing who's who in FBP also. นะครับเราก็คือเป็นข้อมูลที่ลิงก์กันนะครับเราอยากทำให้มันดีที่สุดนะครับเพราะจริงๆเราอยู่ภายใต้สโมสรเดียวกันนะครับคือท่านประธานเห็นความสำคัญกับฟุตบอลเด็กมากๆนะครับ And getting the players to be familiar with both sets of coaches. Okay. Long-term vision. Okay. There is a lot of people that have left for numerous reasons, distance and cost and everything. And it is important that when you're with your kids, you have a long-term vision for them. ก็คือแน่นอนครับการทำงานใน1 ปีเนี่ยมันค่อนข้างยาวนานนะครับก็อยากพ่อแม่แข่งเพื่อนนะครับผมไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับการที่จะพาน้องมาซ้อมทุกสัปดาห์แต่ถ้าน้องมาได้ทุกสัปดาห์เนี่ย Okay, so the long-term น้องดีแน่นอน the long-term progression is actually better than the short-term gain that you have. Okay, so the aim for us is not for your player to be the best player at 10
or 11 or 12. It's actually when they get older at 16, 17, 18. That's when we want them to be the best player. นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่เราให้ความสำคัญมากคือเหมือนฝัง DNA สักอย่างนะครับให้น้องเป็นนักเตะอาชีพผลเนี่ยมันจะไปออกก่อนที่น้องอายุ15 16 ถึง 17 ที่ใกล้สู่เป็นนักเตะอาชีพ So seeing your child's progression as long term is very important in the football sort of picture. ก็ฟุตบอลครับพ่อแม่ครับมันไม่ใช่ว่าน้อง8 ปีแบบได้9 ปีได้10 ปีได้น้องแบบเก่งมากๆมันไม่ได้เป็นเครื่องการันตีครับว่าน้องจะได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพเราอยากให้พ่อแม่มองภาพยาวๆนิดนึง Okay, tour research. I'll explain, and Moby will explain also in a minute. Singer Cup was very successful last year. แล้วก็คือทัวร์นาเมนต์นะครับที่เราได้ออกไปก็คือปีแล้วนะครับสิงคโปร์ First of all, we had lots of fun. อย่างแรกนะครับเราสนุกมากนะครับ Earlier in our สนุกมากเลย you two maybe too much fun, yeah. So what I talked earlier about the games program is giving the kids more exposure. And last year the Singer Cup gave the kids more exposure to different experiences, which is great. มันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับที่น้องได้ไปเล่นที่ต่างประเทศเราได้เจอกับทีมที่ไม่ใช่ We took mixed age groups, which in the end got us a mixed outcome in terms of quarterfinals and the outcome of the tournament. นะครับอย่างคือเราคุยกันเล่นๆนะครับว่าถ้าปีที่แล้วเนี่ยที่เราไปสิงคโปร์เนี่ย10 ปีที่เราส่งไปถ้าเราเอาเด็ก10 ปีเล่นทั้งหมดเนี่ยเราจะไปไกลไหมแต่สุดท้ายแล้วเราก็มิกนะครับในกลุ่มหนึ่งแล้วก็8 9 10เรามิกไปเพื่อที่แข่งกัน10 ปีอย่างที่ทราบพอน้อง8 ปีกับ10 ปีคือ2 ปีมันห่างค่อนข้างเยอะแต่เราอยากไปเพื่อสนุกนะแต่เราแค่คุยกันในโค้ชเล่นๆเฉยๆว่าถ้าเอา10 ปีล้วนๆไปเลยเนี่ย Okay, so although we want to give mixed is okay, it's good, but when we go to these tournaments, we want to give the kids the full experience of putting the right kids in the right age group so they have a better experience. แล้วก็อย่างที่บอกเราไปเพื่อไม่ได้แข่งขันอยากให้น้องๆไปหาประสบการณ์มากกว่า So that will go into my research for the tournament also. We've been invited to go to Vietnam. They have an excellent facility in Vietnam. It's just an idea. It's just research. So I just wanted you to be open with you about my research for the tours. ก็กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับที่เวียดนามก็เชิญเรามาครับเป็นโปรแกรมฟุตบอลในการแข่งขันที่เวียดนาม The academy is PBF Academy, and they have an unbelievable new facility out there, and they're doing some great work out there. So we have been invited to go, but again, it's just research at this stage. Early. ขอหาข้อมูลนิดนึงนะครับเดี๋ยวเป็นจะบอก Buriram, okay, is also considered maybe later in the year. What the kids do down here is excellent, but we really also want to give that connection to the kids at the football club. ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าน้องบางคนที่ตอนที่คัดเนี่ยแล้วบางทีที่อะคาเดมี่เขาไม่ได้เลือกไปเนี่ยอาจจะนะครับเราแค่อาจจะขอคุยกันในความเป็นไปได้ช่วงน้องปิดเทอมนะครับน้องเป็นเบสของกรุ๊ปเนี่ยอาจจะได้ไปอยู่ที่นี่ So maybe later in the year we organise 3-4 days that we go to Buriram and we train up there as a very small mini camp. แล้วก็อาจจะเปลี่ยนที่ซ้อมด้วยนะครับคือไปทั้งหมดไปซ้อมเลยอาจจะเฉยๆนะครับตอนนี้เป็นแค่การทำข้อมูลว่าความเป็นไปได้มันมีมากน้อย Maybe the kids get to go and watch a game, they get to meet some staff, they get to have an association with the football club when they're up there. ก็มันคือแรงบันดาลใจอย่างนะครับได้เห็นที่ชุดใหญ่ซ้อมได้เห็นแบบสิ่งต่างๆที่ความเป็นมืออาชีพนะครับว่าชุดใหญ่กว่าเขาจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยเขาทำตัวกันแบบไหนเขาอยู่กันยังไงแรงบันดาลใจครับ Okay, the club have recently forged a partnership with Borussia Dortmund in Germany. ครับก็อย่างปีนี้นะครับบุรีรัมย์ได้เป็นพาร์ทเนอร์กับดอร์ทมุนด์นะครับ We are at the stage of very early talks about potentially putting on a provision for kids to go over to Germany. แล้วก็มันก็จะมีโปรแกรมหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้กำลังทุกอย่างที่บอกเนี่ยตอนนี้กำลังหาข้อมูลอยู่คือแต่เขาบอกมาแล้วครับว่าเขาอยากให้เด็กๆเนี่ยไปซ้อมที่เยอรมัน Okay, obviously there will be a cost for the tour. เสียเงินนะค And รับ that will be all we that will all free, yeah. That will be เรา all. สรุปตัวเลขก่อนครับแต่เสียเงินครับใจเย็น ก็คือสำหรับระดับมูลนะครับสำหรับคืออย่างที่บอกครับคือมันมีค่าใช้จ่ายครับตอนนี้ presentation
เสร็จแล้วบางอย่างคือตอนนี้เอารอคอร์สอยู่แต่ว่าตอนนี้มี information บางส่วนนะครับอันนี้บอกก่อนว่าใครที่สนใจนะครับหลังจากประชุมเสร็จแล้วนะครับอยู่ต่อใครที่สนใจไปนะครับคอร์สคือราคามันก็น่าจะแพงพอสมควรนะครับเราพูดคุยกันได้นะครับแต่ใครที่สนใจจริงๆนะครับบอกก่อนอย่างนี้ว่าเรารับไปแค่20คนนะครับแค่20คนเท่านั้น9วัน7คืนนะครับมีดูบอลแมตช์นึงก็คือเป็นแมตช์หลอดมูลนะครับแล้วก็ชาวเก้04อย่างที่ทราบกันหลอดมูลตอนนี้ปีนี้มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์นะครับใครจะไปรู้อาจจะแมตช์นั้นอาจจะเป็นแมตช์ที่แบบชนะแล้วเป็นชี้ชะตา